สำหรับพวกเราที่ชอบล่าแสงเหนือหรือเฝ้ารอจังหวะที่การแพร่กระจายคลื่นวิทยุจะเปิดดัชนี KP นี่คือคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับแต่รู้หรือเปล่าครับว่าเบื้องหลังตัวเลขง่ายๆที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันมีเรื่องราวของเครือข่ายระดับโลกซ่อนอยู่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขนี้กันครับว่าจริงๆแล้วมันมาจากไหนแล้วใครกันนะที่คอยเฝ้าดูโลกของเราอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงเวลาที่เราเปิดแอปขึ้นมาดูแล้วเห็นค่า KP เป็น4 5หรือ6เนี่ยเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าโอ้โหสนามแม่เหล็กโลกกำลังปั่นป่วนแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ตัวเลขง่ายๆแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ใครเป็นคนวัดและวัดจากตรงไหนของโลกกันล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะในวงการวิทยุสมัครเล่นของเราเนี่ยดัชนี KP คือเครื่องมือสำคัญมากๆที่เราใช้คาดการณ์สภาพการแพร่กระจายคลื่นในแต่ละวันมันเหมือนเป็นตัวบอกใบ้ให้พวกเราเลยครับว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้าจะเปิดหรือจะปิดให้เราได้ลุ้นกันนี่คือความเข้าใจพื้นฐานที่พวกเรามีตรงกันเลยครับพอเห็นตัวเลขพุ่งสูงแบบนี้ปุ๊บเรารู้ทันทีว่ามีพายุแม่เหล็กโลกหรือ Geomagnetic Storm เกิดขึ้นแล้วซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์แล้วก็แน่นอนกระทบกับการติดต่อสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุของพวกเราเต็มๆเลยเอาละครับเรามาเริ่มไขปริศนากันเลยดีกว่าจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือค่า KP ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มาจากการวัดที่จุดใดจุดหนึ่งบนโลกเท่านั้นนะครับแต่มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนี่แหละครับคือคำจำกัดความจริงๆของมันคำที่สำคัญมากๆเลยนะคือคำว่า planetary ที่แปลว่าระดับดาวเคราะห์กับอีกคำคือค่าเฉลี่ยซึ่งมันหมายความว่าค่า KP คือภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเราทั้งใบเลยไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ใดที่หนึ่งและข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมันจะถูกส่งไปรวมกันที่นี่เลยครับที่ศูนย์วิจัยธรณีศาสตร์ GFG ในเยอรมันซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์กลางคอยประมวลผลข้อมูลดิบทั้งหมดให้กลายเป็นตัวเลข KP ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองแล้วกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นซ้ำๆวนลูปแบบนี้ทุกๆ3ชั่วโมงเลยครับเป็นระบบที่ทำงานตลอดเวลาเลยเพื่อให้เราได้ข้อมูลที่อัปเดตและทันต่อสถานการณ์มากที่สุดตั้งแต่เก็บข้อมูลส่งข้อมูลไปจนถึงคำนวณออกมาเป็นค่าสุดท้ายทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมาจากค่าเฉลี่ยของหลายๆที่รวมกันใช่ไหมครับคำถามต่อมาก็คือแล้วไอ้สถานีทั้ง13แห่งที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของโลกกันบ้างล่ะสถานีเหล่านี้แหละครับที่เปรียบเสมือนเครือข่ายผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้าดูสนามแม่เหล็กโลกให้เราอยู่ตลอดเวลาใช่แล้วครับไม่ใช่แค่สถานีเดียวหรือ2สถานีแต่มีสถานีสังเกตการมาตรฐานถึง13แห่งที่เป็นหัวใจของระบบ Krebs Index ทั้งหมดเลยแล้วสถานีเหล่านี้ก็กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลยด้วยเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีที่ไหนบ้างเริ่มจากฝั่งยุโรปก่อนเลยก็จะมีที่สหราชอาณาจักร3แห่งคือเลเวริกเอสเดลเมียและก็ฮาร์ตแลนด์มีที่อุปซอลาในสวีเดนโบรเฟลเดในเดนมาร์กและก็มีที่เยอรมนีอีก2แห่งคือวิงส์กับนีเมกข้ามไปฝั่งอเมริกาเหนือก็จะมีที่แคนาดา2แห่งคือมินนุกกับออตตาวาแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาอีก2แห่งคือซิกาโกกับเฟรเดริกสเบิร์กสุดท้ายลงไปซีกโลกใต้ก็จะมีที่แคนเบราออสเตรเลียและแอร์เวลที่นิวซีแลนด์ครับคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือทำไมต้องเป็น13สถานีนี้ล่ะทำไมต้องตั้งอยู่ตรงนั้นเขาเลือกกันยังไงคำตอบก็คือทุกอย่างมันถูกวางแผนมาอย่างดีด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับหลักการสำคัญมันง่ายๆแบบนี้เลยครับคือต้องเลือกตำแหน่งที่ใช่ที่สุดซึ่งก็คือบริเวณที่เรียกว่า Subauroral Zone หรือพูดง่ายๆก็คือโซนลัติจูดกลางๆนี่แหละครับแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่บางจุดโดยเฉพาะตรงที่ใกล้ขั้วโลกมากๆกับแถวๆเส้นศูนย์สูตรถามว่าทำไมต้องเลี่ยงล่ะก็เพราะว่าบริเวณใกล้ขั้วโลกเนี่ยมันมีกระแสไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า auroral electrojets ซึ่งมันรุนแรงมากจนอาจจะไปกลบสัญญาณความปั่นป่วนโดยรวมของโลกได้ส่วนแถวๆเส้นศูนย์สูตรก็มีสิ่งที่เรียกว่า equatorial electrojet ที่ส่งผลกระทบเหมือนกันเป้าหมายหลักของเขาเลยก็คืออยากจะจับสัญญาณการรบกวนในภาพรวมของทั้งโลกจริงๆดังนั้นเลยต้องเลือกจุดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนเฉพาะที่พวกนี้มาปนครับพอเราเอาเรื่องราวทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพเดียวนะครับโอ้โหมันน่าทึ่งมากเลยนะคือตัวเลขเคโปแค่ตัวเดียวที่เราเห็นกันง่ายๆเนี่ยเบื้องหลังของมันคือความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะเลยมีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนภารกิจของสถานีทั้ง13แห่งนี้ได้ดีมากๆเลยครับนั่นก็คือประโยคที่ว่าในขณะนี้โลกกำลังถูกพายุสุริยะ
กระแทกอยู่ นี่คือสิ่งที่ข้อมูลจากพวกเขาพยายามจะบอกเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับว่าสถานการณ์ของโลกณวินาทีนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นครั้งต่อไปที่เราเหลือบไปมองแอปแล้วเห็นค่า KP มันขยับขึ้นลงเนี่ยอยากให้รู้ไว้เลยครับว่านั่นไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะแต่มันคือผลลัพธ์จากการทำงานร่วมกันอย่างหนักของเครือข่ายวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่ทำงานต่อเนื่องไม่มีวันหยุดเพื่อเฝ้าระวังดาวเคราะห์ของเราดวงนี้เรื่องของ CAPE Index เนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าเบื้องหลังข้อมูลที่เราเห็นกันง่ายๆทุกวันมันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เสมอเลยซึ่งผมเชื่อว่าในโลกของวิทยุสมัครเล่นของเรายังมีเรื่องราวแบบนี้อีกมากมายเลยครับที่รอให้เราไปค้นหากัน Ionostek เราตั้งใจที่จะเป็นพื้นที่กลางสำหรับพวกเราในการระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันครับถ้าเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นท่านไหนมีข้อสงสัยในประเด็นไหนอยากแลกเปลี่ยนเทคนิคส่วนตัวหรืออยากให้ช่วยค้นคว้าเรื่องอะไรเป็นพิเศษไม่ต้องลังเลเลยนะครับคอมเมนต์บอกเราได้เลยมาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราไปด้วยกันครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73